เรียงพื้นที่มันก็สามารถที่จะระบายน้ำได้ดีนะครับส่วนช่วงบนนะครับที่อยู่ในก็คือทางน้ำที่จะไหลเข้าครับดูโค้งอ่ะมันตีบแฝงทำเป็นระดมพนักงาน6 หน่วยงานนั่นแหละนะคือแบ่งการกลางมีทีโอทีจอมีปากปลา5-6 หน่วยแล้วแต่เอาใครยุ่งเลยนะของใต้ดินเนี่ยรอดไปแล้วหลายหน่วยเตรียมการนั่นแหละมาหมดลูกต้องอาจจะกระทบหลายหน่วยที่อยู่ใต้ดินนะมันต้องเปิดทางน้ำมันแจโยธาก็ไปจบให้ข้างไอ้สมาธินั่นแหละทุกวันนี้น้ำยังไหลอยู่เลยมันก่อนมันขี่ไปเลยนะพอเจาะนี้แก้ปัญหาชั่วคราวผมคุยต้องคุยทางเปิดไม่ว่าขังอยู่หนองสำโรง